วัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่องหนึ่งซีดนะวันนี้เราก็จะมาดักนกคุ้มอีกแล้วนะครับจาก EP ที่แล้วนะครับเราดักก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราได้ความรู้ใหม่ว่าไม่น่าจะดักใกล้ๆแม่น้ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราคลิปนี้นะครับหรือว่า EP นี้นะครับเราดักข้างบนภูเขาเลยว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับยังไงก็เหนื่อยครับตอนนี้เพราะว่าขึ้นดอยมาสูงมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยไปตรงนี้นะครับน่าจะเป็นพื้นที่ที่เราจัดไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำกันดักตรงนี้นะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นพื้นที่ป่านะครับแล้วก็เป็นพื้นที่สวนโอ้โหท้องฟ้าสวยมากครับโอ้โหโคตรสวยอ่ะนี่ตอนนี้ร้อนนะครับดูเมฆครับสวยเดี๋ยวเรามาดูกันทำเลย
แต่ตอนนี้นะครับแล้วเราก็ดักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะรอทำการรออีก30นาทีนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับแล้วจะได้รู้ว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ครบ30นาทีก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามันจะได้เปล่านะครับตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยรอมันตั้งนานแล้วว่าจะได้ป่ะผมหลับได้ไปตื่นหนึ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับโอ้โหตอนนี้ก็ดูเวลาก็ประมาณเกือบ1 ชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูว่าที่เราดักได้ที่เราดักนกคุ้มนะว่ามันจะดักได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยป่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าตอนนี้ก็เกือบประมาณเราเพิ่มเวลาไป50นาทีนะครับเพราะว่าผมได้หลับระหว่างที่รอนะครับว่ามันจะได้ป่ะนี่ดูครับดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเอาละครับยังไงก็ไม่ได้อีกตามเคยนะครับยังไงก็ผมคิดว่าแต่อันนี้คงไม่มีหรือว่าเสียงลำโพงไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้นะครับว่าไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยครับแล้วก็เราไปเจอคลิปหน้ากันดีกว่าผมคิดว่าผมต้องไปเปลี่ยนเสียงหรือว่าเปลี่ยนลำโพงแต่ก่อนอื่นผมต้องไปเปลี่ยนเสียงกันครับเพราะว่าคิดว่าเสียงเนี้ยมันไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่าถ้าที่ผมดักมาหลายคลิปแล้วก็ไม่ได้เลยนะครับหรือว่าที่นี่อาจจะไม่มีก็ได้แต่ไม่รู้สาเหตุหลายเรื่องนะครับยังไงก็กดติดตามกดแชร์ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ